ครับสวัสดีครับวันนี้พิธีอีสารนะครับพาพี่น้องมาหานะครับมาหาพักน้ำนะครับนี่ครับหลังจากน้ำท่วม หลังจากวิทย์น้ำท่วมแล้วนะครับพักน้ำกำลังขึ้นยอดงามนะครับนี่ครับเบิ่งนะครับเด้อนี่ครับนี่ครับมาอุนุชิคือเราครับมีแต่มีแต่ยอดงามๆครับนี่ครับผักธรรมชาตินะครับอุนุชินะครับ เห็นและบ่ครับพี่น้องมาเบิ้งครับนี่ครับตั้งแต่วิทย์น้ำท่วมนะครับนี่ยอดงามๆนะครับมันเกิดอยู่ในช่วงนี้ครับอยู่ในริมสายน้ำนะครับที่ใสสะอาดนะครับพวกพักพวกนี้ครับ โอ้เยอะเลย นี่ครับ อย่านอน ยอดอ่อนๆนะครับเขาต้องใส่มีดตัดเอานะครับนี่นี่ครับ นี่ก็ สายนะครับช่วงนี้ นี่มันก็นี่ ก็ได้อยู่นะครับนี่ครับหน้าตาจะเป็นเนื้อนี่นะครับพักน้ำนะครับนี่ครับ สวยงามมาก นะครับเมนูชีนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับน้ำยังไหลแห้งอยู่นะครับนะครับเดี๋ยวไปเป็นนอเลยนะครับนี่เป็นต้นนะครับเมนูชีเก็บครับ เนาะ จะลงหยอดงามๆนะครับช่วงนี้ สวย มันเกิดตามน้ำที่สะอาดนะครับพวกนี้เขาเรียกพักน้ำนะครับ แต่ภาษาไทยนี่เรียกอีหยังเนาะภาษาไทยนี่ยังบ่รู้นะครับ แต่คนอีสานเรียกพักน้ำนะครับเอื่นพักน้ำ นี่ดิเอามาในขอบคุณน้ำมันนะก็ได้เอา นี่ครับอันน่ะฟูฟังนั่นน่ะ เอาให้เบิดทุกคน ได้ละ ปุ๊ครับ หน่อยง่ายปวดเลย พักน้ำนะครับพักน้ำปลานะครับพี่น้องมันอยู่ในตามนี่ครับอาจจะสะท้อนเนี่ยจังน้อยนะครับนี่
แดดนะครับหยอดอ่อนๆยังสีได้นะครับเอาได้นี่ก็นั่นน่ะออนเนี่ยน่ะบ่อ่อนบ่อ่อนปานใดให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีกนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับนี่อยู่ตามทิ่มน้ำนะครับเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับ ตัวยางยิ่งหนามาก พักน้ำนะนี่ครับน้ำก็เลือกนะครับเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับหยอดอ่อนๆมันครับนี่ครับนี่ครับหยอดครับนี่ครับหยอดต้องน้ำเลยครับนี่ครับแบบนี้ก็เอาได้นะครับลองพ่นขึ้นมาอืมน้ำลึกนะครับน้ำ อันเดี๋ยวเนี่ยน้ำ ใช่ นี่ นี่ครับน้ำมันปักนะครับ แทงมือ น้ำแทงมือเอามีดไว้เนี่ยผมใส่มีดนะครับขาดนะ เปิดเบิ่งดีๆด้วยของนี่ก็คือโกด้วยเขาทำใส่กันเลย นี่ครับ นะแนว งองงามๆครับนี่นี่ครับสองหยอด ขุกเหนียวนะประมาณ นี่ครับหยอดครับได้แล้วครับต้องใช้มีดตัดเอาครับนี่น้ำครับ พักน้ำนี่ครับหยอด เด็กในนึง งามครับไม่ถึงหยอดงามครับหลังจากเบิดฝนแหละครับเป็นตาอยู่ เฮ้ย ไม่ได้ใบ เฮ้ยนี่อืม
ตายถึกน้ำมันแทงมือแล้วนี่ครับพี่น้องนี่ครับตัดออกแบบนี้นะครับ ต้นผักน้ำนะครับคนอีสานเอิ้นต้นผักน้ำนะครับ ต้องใจแล้วแม่รู้ป่ะ นี่ครับมันพอได้เก็บอยู่นะครับแถวนี้พอได้เอาอยู่นะครับมีอยู่ต้องลุงกับแม่รู้ป่ะพ่อต้องลุงต้องกับแม่รู้ น้ำก็เลือกอยู่นะครับมันเป็นน้ำ นั่นนะนั่นนะแต่บ้องมือ น้ำลึกนะนี่นะครับ นี่เห็นบ่พ่ออันใหญ่ๆนั่นน่ะที่พ่อโค้งออกมาน่ะอ่อนเห็นบ่คะใบมันๆทั้งไตกับแมนด้วยน่ะเอาแต่วางใบมันนั่นแหละเห็นบ่นี่นั่นในน้ำนะผูกทั้งในผูกร้ายเบิดโอ้ยงามคักเนาะค่ะพักน้ำ น้ำลึก ลุยน้ำแล้วค่ะเห็นบ่ทั้งไตนะกลุ่มลงเบิ้งแมนเบิดเลยอืม งามครับเปียกแล้วนะครับ พูดแล้วพ่อไปต่อเลยพูดแล้วลุยไปเลยครับ เปียกแล้วพ่อพุ่นน่ะมองงามหนึงตั้งแต่หูกลมน้องเบิ้งหูเห็นบ่เพิ่นผ่านเนาะค่ะผ่านพักน้ำนี่หนึ่งยอดก็สวยมาพักน้ำนี่โอ้คนลุยน้ำแล้วเนาะคะนี่เดี๋ยวเราเก็บอยู่โคกดีกว่า นี่ค่ะ นี่ฟอแห้งร้ายน้ำมูนี่นี่นี่ค่ะน้ำพักน้ำต้องสีเลยนี่นี่เนาะค่ะนี่เลยน้องขยอดนี่นะคะเป็นไงคะทางนั้นโอ้มัน
เนี่ยเพราะนี่นานในมือนะเบลละเบาข้างหลังอ่ะนี่นะคะผักน้ำคนไปต่อนะคะน้ำไม่ตีน ถือทุกอันนี้ย้อนสิพิการได้จักหน่อยย้อนน้อยจะถึงหนอกหัวแก้วไปยังเหงาผู้สองหนอกหนอกสามหนอกผู้เงาไปถึงเลยแม่นบ่ถูกมานี่น้ำเพาะอันนี้ก็นี่ไปเลยผู้ ลอยน้ำแล้วนะคะพอในเงาไม่เพิ่นเด้อเพิ่นลุยเอาพักน้ำแล้วเนาะค่ะมันมีอยู่หม่องน้ำสองหยอดหยอดใหญ่บ่เอาได้บัด ใส่ โอ้โอ้ไปเลยหาเราไปผูกไล่เถอะค่ะทั้งไตน่ะเห็นแต่ปลายมันน่ะแม่เห็นแต่ปลายมันน่ะพ่อนี่ปลายมันนี่เห็นแต่ปลายมันนี่ซอมดีๆด้วยอีกข้างในน่ะนี่บ่เลยเนาะนี่พ่อนี่นะคะพักน้ำคนได้นั่นน่ะผู้น้ำ นั่นน่ะในมือน่ะนี่มีแต่หยอดง่ายๆนะคะ นะครับหาคนเดียวนะครับโอ้ หยอดงามๆนะครับมีแต่หยอดงามๆนะครับนี่ นี่ข้างใน ครับ ค่ะ ฉี่นี่ครับโอ้ยงามเลยครับ ไป น้ำใสๆเย็นๆนะครับน้ำพักน้ำมันจะเกิดอยู่ตามหิ้มน้ำนะครับฉี่
ลังจากเก็บได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งดูนี่ครับ อันนี้เลาะมาน้ำข้างเท่เท่านี้แหละครับ ก็ได้ลวกนะครับกินกับปนนะครับ ซูอีกก่อนน้ำห้อง งามๆนะครับน้ำงามครับนอกจากเก็บพักน้ำนะครับ อยู่ในห้องนี่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศนะครับสุดสวยเลยครับบรรยากาศภูเขานะครับ บ้านสิตีฐานนะครับอยู่ในเขานะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปชมนะครับนะนี่นะครับบ้านสิตีฐานนะครับบรรยากาศสวยๆนะครับงามๆนะครับและย่ำแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถทุกคนนะครับถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามสิตีสารน้ำแน่นะครับอยากเห็นคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่ครับช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับยามแรงนะครับ ประมาณเกือบ4 โมงหรือ5 โมงนี่แหละครับตอนนี้นะครับ แต่ว่าพระอาทิตย์ก็ยังแห้งอยู่นะครับบรรยากาศสวยๆนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเก็บพักน้ำนะครับช่วงน้ำลงนะครับน้ำห้วยบางทรายนะครับน้ำลงแล้วนะครับเลยมีพักน้ำเก็บกันนะครับครับลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับลาไปพร้อมยีเขียวนะครับเว็บ110ของสิตีอีสานนะครับสวัสดีครับ